สวัสดีครับกาลาโซ c i ตี้ครับสำหรับใน EP นี้เราจะมาดูรถ Suzuki Ciaz เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเกียร์ CVT อาการก็คือรอบเครื่องต่ำรถวิ่งอืดมีการสะดุดบางครั้งนะครับสำหรับใน EP นี้เดี๋ยวผมจะไล่เช็คทีละจุดเริ่มจากหัวเทียนคอยจุดระเบิดแล้วก็ไปถึงMap Sensor แล้วก็ไปที่ลิ้นปีกผีเสื้อส่วนในเรื่องของหัวฉีดตรงนี้ผมจะยังไม่ไปยุ่งในจุดนั้นนะครับเดี๋ยวใน EP นี้วิธีการจะเป็นอย่างไรอาการจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวไปรับชมกันครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็จะเริ่มจากถอดโค้ดลบแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับจุดนี้ห้ามลืมเราต้องทำการถอดโค้ดลบแบตเตอรี่ออกก่อนน็อตยึดหม้อกรองจะเป็นน็อตเบอร์ 10แล้วก็ตัวนี้อีก1ตัวเป็นเบอร์ 10เหมือนกันจะดึงออกมาเลยนะครับปลดกรองอากาศเสร็จต่อไปก็ทำการปลดคลิปยึดสายไฟตรงนี้หม้อกรองอากาศจุดนี้จะเป็นเขี้ยวล็อกด้านล่างนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่คอยจุดระเบิดทั้ง4ตัวในคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าได้ทำการเช็คตามระยะแล้วก็ทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเราจะได้ไปไล่ในจุดอื่นต่อไปได้นะครับจะไม่ถอดปลั๊กของลูกค้าออกนะครับจะทำการปลดแค่คลิปยึดสายไฟแล้วก็ยกคอยจุดระเบิดออกมาทั้งปลั๊กเลยเพราะว่าในกรณีที่รถมีการใช้งานไปบางทีพวกเขี้ยวปลั๊กต่างๆพวกนี้เวลาเรากดอาจจะทำให้แตกหักได้นะครับตรงนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดหัวเทียนออกมาดูเป็นบล็อกเบอร์ 16 นะครับทีนี้ก็ผมจะเรียงสุ่ม1 2 3 4ดูจากสภาพดูจากเขี้ยวดูจากสีแล้วทุกอย่างปกตินะครับเดี๋ยวเราจะข้ามในเรื่องของคอยจุดระเบิดแล้วก็หัวเทียนไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ลิ้นปีกผีเสื้อกันเลยนะครับในส่วนของค่าแรงขันหัวเทียนผมจะตั้งไว้ที่ 18 นิวตันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบคอยจุดระเบิดกับที่เดิมนะครับสภาพคอยก็ยังใหม่ไม่ผิดปกติไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีไอน้ำมันหรือสิ่งผิดปกติ
ผมจะทำการถอดฝาครอบหม้อกรองตัวนี้ออกเพื่อเราจะได้เจอกับลิ้นปีกผีเสื้อด้านในนะครับทีนี้ให้เราทำการถอดปลั๊กที่ยึดติดกับฝาครอบหม้อกรองออกนะครับสำหรับปลั๊กเซ็นเซอร์แบบนี้ให้เพื่อนๆสมาชิกถอยเขี้ยวล็อกตัวสีเหลืองถอยหลังออกนะครับแล้วเราก็ทำการดึงออกมาได้เลยตัวนี้นะครับเวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ดันเขี้ยวล็อกสีเหลืองเข้าไปล็อกเข้ากับตัวเซ็นเซอร์นะครับทีนี้ให้เราทำการถอดท่อตัวนี้เข้าปีกผีเสื้อออกนะครับออกมาแล้วนะครับด้านล่างจะเป็นแคมรัดสอดไขควงแบนเข้าไปแล้วก็ทำการคลายออกแล้วก็ดึงท่อออกมาได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตาของปีกผีเสื้อกันชัดๆนี่นะครับแต่ตอนนี้จะมองไม่เห็นด้านในเดี๋ยวจะต้องทำการถอดออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันข้างนอกนะครับออกมาแล้วนะครับเมื่อเราคลายน็อตยึดทั้ง4ตัวเบอร์10นะครับตัวเมีย1ตัวตัวเมียตัวที่2ตัวเมียตัวที่3ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับคลายเบอร์10ออกแล้วก็ดึงยกปีกผีเสื้อออกมาได้เลยรุ่นนี้จะไม่มีท่อน้ำเข้าออกถอดไม่ยากครับตรงนี้มีปะเก็นกระดาษหรือปะเก็นเหล็กหรือปะเก็นอะไรนะครับเป็นปีกผีเสื้อแล้วก็สวมเข้ากับแป้นของท่อไอดีได้เลยไม่มีท่อน้ำเข้าไม่มีท่อน้ำออกนะครับตรงนี้ปีกผีเสื้อตัวนี้สามารถถอดได้เลยเดี๋ยวไปดูที่ตัวปีกผีเสื้อกันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูที่หน้าตาปีกผีเสื้อกันนะครับที่ผมสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นอาการทำให้วิ่งอืดรอบเครื่องตกและมีการสะดุดบางครั้งนี่นะครับผมเคยทำคลิปเป็น EP ของปีกผีเสื้อ Honda ไว้ได้อธิบายไว้ว่าช่องว่างที่ปิดสุดของปีกผีเสื้อจริงๆจะต้องมีระยะแก๊ปนะครับทีนี้เมื่อเขม่าไอน้ำมันเครื่องต่างๆเข้าไปตันตามช่องว่างตามขอบนี้ที่เป็นระยะแก๊ปของปีกผีเสื้อทำให้ปริมาณการรับอากาศในรอบเดินเบานี้น้อยลงทำให้เกิดอาการรอบเครื่องตกรถจะมีอาการสั่นนะครับเป็นสาเหตุทำให้วิ่งอืดแล้วก็ทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆปุ๊บเมื่อเขม่าเต็มตามระยะแก๊ปขอบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้รถมีอาการสตาร์ทติดแล้วก็ดับหรือติดไฟแดงแล้วก็ดับนะครับเพราะว่าอากาศไม่สามารถผ่านเข้าระยะแก๊ปช่องระหว่างตรงนี้ได้เพื่อนๆจะเห็นช่องว่างขอบปีกผีเสื้อนี่คือระยะแก๊ปที่ทำให้รอบเดินเบาอากาศเข้าได้ทำให้รถของเราเนี่ยสามารถติดเครื่องรอบเดินเบาคงที่นะครับตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าผมจะใช้มือในการเปิดลิ้นปีกผีเสื้อเพื่อทำการทำความสะอาดเขม่าที่เกาะตามขอบตรงนี้ถามว่าใช้วิธีนี้ได้ทุกรุ่นไหมใช้ได้ครับแต่เราต้องศึกษากันว่ารถบางรุ่นถ้าเราทำการเอามือไปง้างปีกผีเสื้อนั้นแล้วทำการล้างถ้าเราไม่ทำการรีเซ็ตกล่องด้วยเครื่องมือวิเคราะห์จะทำให้รอบเครื่องสวิงไม่นิ่งนะครับแต่สำหรับในรถ Suzuki Ciaz ตัวนี้
ยังไม่มีการรีเซ็ตกล่องนะครับโดยเครื่องมือวิเคราะห์จะใช้วิธีการเรียนรู้ learning โดยการติดเครื่องรอบเดินเบาเพราะฉะนั้นผมจึงใช้วิธีการง้างผีเสื้อในการล้างทำความสะอาดตามขอบระยะแก๊ปที่เขม่าไปติดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากประกอบแล้วเนี่ยรถจะมีการรอบสวิงหรือไม่นะครับสำหรับอีกจุดหนึ่งที่ต้องทำการตรวจสอบก็จะมี map sensor นะครับตัวนี้ผมถอดมาดูแล้วก็ไม่มีเศษไม่มีฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกไปติดไปตันนะครับตรงนี้เราไม่ต้องทำการล้างก็ประกอบกับแค่ทำการตรวจเช็คพอนะครับต่อไปเดี๋ยวผมทำการประกอบกับแล้วเดี๋ยวจะทำการรีเซ็ตเกียร์ CVT แล้วเดี๋ยวทดสอบดูนะครับทำการใส่แบ็กเก็ตแล้วก็ทำการยึดด้วยน็อตนะครับจุดนี้ระวังน็อตจะตกลงไปทางด้านใต้ท้องรถด้วยสำหรับการยึดน็อตลิ้นปีกผีเสื้อเรายึดแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องอัดจนแน่นเปี้ยเพราะว่าคอท่อไอดีเป็นพลาสติกนะครับเป็นไฟเบอร์พวกนี้ใช้งานไปทำอัดแน่นมากๆจะทำให้แตกได้นะครับทีนี้เรียบร้อยทำการใส่หม้อกรองอากาศได้เลยที่กรองอากาศจะมีสัญลักษณ์ดาวก็คือให้เอาด้านนี้ลงนะครับแล้วก็ทำการยึดเก็บสายไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เช็คปลั๊กเช็คท่อต่างๆป้องกันเวลาที่เราติดเครื่องแล้วถ้าปลั๊กลืมเสียบจะทำให้ไฟโชว์หน้าปัดนะครับแคมรัดท่อระบายไอที่ฝาวาล์วตรงนี้ห้ามลืมรัดนะครับเพราะว่าถ้าประกบหม้อกรองอากาศไปแล้วทีนี้เราจะมองไม่เห็นแล้วใส่ขั้วแบตเตอรี่ติดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเครื่องก่อนที่จะทำการติดเครื่องให้เราทำการปิดโหลดทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบเครื่องจะเป็นอย่างไรผมจะทำการติดเครื่องยนต์ไว้รอจนกว่าถึงอุณหภูมิพัดลมทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการรีเซ็ตเกียร์ CVT ในขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนนี้ผมทำการติดเครื่องจนพัดลมหน้าเครื่องทำงานครบ2 รอบแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้พัดลมไฟฟ้าถ้าตามอุณหภูมิแล้วจะทำงานเพียงตัวเดียวนะครับพัดลมติดครบ2 รอบแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการรีเซ็ตเกียร์ CVT นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับสำหรับขั้นตอนการรีเซ็ตเกียร์ CVT สำหรับรุ่นนี้เพื่อจะได้ลบความจำในกล่องข้อมูลการขับขี่ของเดิมนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขส่วนต่างๆแล้วเราทำการรีเซ็ตแล้วเดี๋ยวค่อยทำการขับขี่เพื่อให้กล่องเรียนรู้การขับขี่ของเราใหม่นะครับวิธีการก็คือปิดโหลดทั้งหมดติดเครื่องไว้แล้วปิดโหลดปิดไฟปิดแอร์ทุกอย่างของระบบไฟฟ้ารถยนต์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการเหยียบเบรกค้างไว้ดึงเบรกมือเลื่อนเกียร์ P มาตำแหน่งเกียร์ N ค้างไว้2 นาทีนะครับพอครบ2 นาทีแล้วให้เราเลื่อนจาก N มา D ค้างไว้1 นาทีนะครับทีนี้ครบ1 นาทีแล้วให้เราทำการดันจากเกียร์ D
ไปที่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับแล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยเป็นอันจบกระบวนการรีเซ็ตเกียร์ CVT นะครับเดี๋ยวทีนี้ไปลองวิ่งทดสอบกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกดูกันที่จุดนี้อีกนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมทำการรีเซ็ตเกียร์ CVT ใหม่แล้วเพื่อนๆสังเกตที่รอบเครื่องตอนนี้ผมทำการเปิดแอร์ปกติรอบเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ700 รอบนะครับในรถบางรุ่นบางยี่ห้อถ้ามีการล้างปีกผีเสื้อโดยการใช้มือไปง้างปีกผีเสื้อไฟฟ้าอาจทำให้ในการประกอบกับเข้าไปติดเครื่องยนต์ทำให้รอบสวิงนะครับอาการนี้จะอยู่ในรถบางรุ่นที่ผมเคยทำคลิปไว้ใน EP ก่อนหน้านี้หลาย EP ก่อนนะครับสำหรับในรุ่นนี้ที่ผมล้างโดยการง้างแล้วผมไม่ได้ทำการรีเซ็ตโดยเครื่องมือวิเคราะห์ใดๆแต่รอบเพื่อนๆสมาชิกลองสังเกตรอบนะครับถ้าผมเบิ้ลคันเร่งขึ้นรอบตกลงมาดูว่าจะมีอาการสวิงเด้งขึ้นกลับไปใหม่หรือไม่นะครับนี่นะครับจะลงมาปกตินะครับนี่นะครับรถไม่มีอาการสั่นไม่มีการสะดุดรอบอยู่ที่700 รอบนะครับในขณะเปิดแอร์และปิดแอร์นะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้ครับสำหรับวิธีการแก้ไขใน Suzuki CS นะครับวิธีการล้างปีกผีเสื้อมีหลากหลายวิธีเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความเสียหายก็ต้องศึกษาในรถรุ่นนั้นนะครับก่อนทำการแก้ไขนี่นะครับรอบไม่มีการชูดขึ้นเด้งขึ้นไปใหม่นะครับจะตกเข้ามาอยู่ที่ระดับปกติ700 รอบนะครับหลังจากนี้ก็จะให้ลูกค้าไปทำการขับขี่ใช้งานปกตินะครับเพื่อให้กล่องบันทึกการขับขี่เรียนรู้การขับขี่ใหม่ของผู้ใช้รถนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ